หมู่บ้านโคกควรเหนือเขตชายแดนเทือกเขาพนมดงรักยามเช้าตรู่แสงตะวันเพิ่งโผล่พ้นทิวเขาน้ำมันเดินเข้ามาที่หน้าบ้านไอ้จ้อยโดยท่าทางทะมัดทะแมงมือหนึ่งกระชับสะพายปืนลูกซองยาวที่ข้างตัวน้ำมันตะโกนเรียกเสียงดังฟังชัดพลางใช้มือป้องปากไอ้จ้อยอยู่ไหมวะตื่นหรือยังไอ้ตัวดีจ้อยโผล่หัวยุ่งออกมาจากมุ้งเดินบิดขี้เกียจออกมาที่ชานบ้านด้วยความงัวเงียจ้อยขยี้ตาแล้วหาวอดใหญ่โอ้น้ำมันนี่เองมาเรียกแต่เช้ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับกำลังฝันดีเชียวน้ำมันยิ้มมุมปากเดินขึ้นไปบนชานเรือนแล้วโน้มตัวลงไปกระซิบใกล้ๆหูเที่ยงนี้ข้าจะเข้าป่าไปปงน้ำผุดพรานสิงห์มันบอกว่าเมื่อคืนกวางลงมาให้หญิงตั้ง2 ตัวคืนนี้เองอยากไปนั่งห้างกับข้าไหมล่ะงานนี้รับรองว่าคืนนี้ไม่มีเหงาแน่จอยได้ยินคำว่าเข้าป่าก็ตาใสตาเป็นประกายไปครับนะช่วงนี้ว่างพอดีไม่ได้ไปเก็บข้าวโพดช่วยแม่แล้วไปฝึกล่าสัตว์กับน้ำมันดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆให้แม่บ่นครับ น้ำมันหัวเราะเบาๆก่อนจะตบไหล่จ้อยแรงๆ1 ทีงั้นเที่ยงนี้เตรียมตัวให้พร้อมข้าจะมารับอย่าให้ข้ารอนานล่ะน้ำมันหันหลังกลับเดินฉับหายไปท้ายหมู่บ้านทิ้งให้จ้อยยืนเกาหัวยิ้มกริ่มตัดภาพมาที่ยามค่ำคืนบนห้างไม้สูง5 เมตรท่ามกลางความมืดมิดของป่าดงดิบมีแต่เสียงจิ้งหรีดเรไรที่ดังระงมน้ำมันลดเสียงลงจนเหลือเพียงกระซิบแผ่วเบาสายตาจ้องเขม็งไปในความมืดเองนิ่งๆไว้อย่าส่งเสียงกวางมันขี้ระแวงถ้ามันได้กลิ่นมนุษย์หรือเสียงเองดังแม้แต่นิดเดียวมันหนีเตลิดหมดจ้อยซ่องขดตัวกอดเข่าแน่นด้วยความเกรงพยักหน้าตอบเบาๆเวลาผ่านไปจนล่วงเลยถึงตี 1เสียงเสือคำรามก้องมาจากไกลๆทำให้จ้อยสะดุ้งสุดตัวน้ำมันเอื้อมมือไปจับไหล่จ้อยไว้เบาๆเพื่อปลอบใจน้ำมันกระซิบปลอบไม่ต้องกลัวไปหรอกเสือมันขึ้นห้างไม่ได้หรอกเอ็งอยู่กับข้าปลอดภัยแน่จ้อยเริ่มคลายกังวลเปลี่ยนท่านั่งให้สบายขึ้นผมเคยมากับน้าสิงห์ครับเจอเสือเดินอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยแต่มันมองไม่เห็นพวกเราบนนี้ตอนนั้นมากัน3 คนเพื่อนผมอีกคนก็มาด้วยชื่อไอตุลามันชอบมานั่งห้างกับผมมากครับนะน้ำมันเลิกคิ้วขึ้นอย่างสนใจขยับตัวเข้ามาใกล้จ้อยอีกนิดตุลาเหรอแล้วเพื่อนเองไปไหนเสียล่ะไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยช่วงนี้จ้อยหัวเราะเบาๆแววตาดูเป็นประกายเมื่อพูดถึงเพื่อนอ๋อไอตุลานั่นเหรอครับมันไปเรียนที่กรุงเทพเพิ่งเรียนจบครับนะได้ข่าวว่าจะกลับมาบ้านอาทิตย์หน้านี่เองมันน่ะเป็นคนตลกคุยสนุกผมชอบอยู่กับมันแถมมันยังหน้าตาดีสาวๆในหมู่บ้านนี่กรี๊ดกันตรึมเลยนะน้ำมันนิ่งไปครู่หนึ่งสายตาเหลือบมองลงไปใต้ห้างแต่ใจกลับลอยไปถึงเรื่องที่จ้อยเล่าหรอน้าจำไม่ได้เลยเด็กสมัยนี้โตเร็วกันจังลูกหลานตัวเองยังจำแทบไม่ได้น้ำมันแอบยิ้งที่มุมปากยังมีลิษนัยและไอตุลาที่ว่ามันนิสัยใจคอเป็นยังไงล่ะเผื่อเจอกันจะได้ทักทายถูกจ้อยขยิบตาให้คนข้างๆอย่างหยอกเย้าเดี๋ยวนะก็รู้เองครับมันกลับมาพักผ่อนก่อนสอบราชการมันเรียนการปกครองมาท่าทางจะเป็นเจ้าคนในคุณเชียวนะ รับรองว่าน้าเห็นหน้ามันน้าต้องอยากรู้จักมันแน่นอนครับน้ำมันพยักหน้าช้าๆสายตาเหม่อมองออกไปในความมืดของป่าลึกในใจเริ่มวาดภาพถึงตุลาเด็กหนุ่มที่ใครๆก็พูดถึงโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บในคืนนี้แสงทองของวันใหม่เริ่มสาดส่องกระทบใบไม้ที่เปียกชื้นด้วยน้ำค้างน้ำมันค่อยๆปลุกให้จ้อยตื่นจากอาการสลึมสลือทั้งสองเริ่มปีนลงจากห้างไม้บนต้นไม้สูงอย่างระมัดระวังน้ำมันถอนหายใจยาวพลางบิดขี้เกียจจนกล้ามแขนตึงเปรี้ยคืนนี้เงียบเป็นเป่าสากไม่ได้กวางเลยสักตัวดีนะที่ยังพอมีโชคได้เก้งมาตัวหนึ่งเนื้อนุ่มน่าดูเลยล่ะน้ำมันหันกลับมาส่งสายตาเจ้าเล่ห์ให้จ้ายเดี๋ยวให้คนที่บ้านจัดการแล่เนื้อให้เสร็จแล้วเดี๋ยวข้าจะเอาไปส่งให้เองถึงบ้านกินของดีบำรุงกำลังกันหน่อยจะได้มีแรงทำอย่างอื่นต่อจ้อยหัวเราะเบาๆพลางเดินตามหลังน้ำมันสายตามองซ้ายมองขวายังมีจริตไม่เป็นไรหรอกน้ำมันผมยังไงก็ได้เอาที่น้าสบายใจเลยจะเอาไปส่งที่บ้านหรือจะให้ผมไปรับที่บ้านนะผมก็ยินดีทั้งนั้นจ้อยเน้นเสียงคำว่ายินดีพร้อมรอยยิ้มกลุ่มกลิ่มว่าแต่กลับไปบ้านเนี่ยน้ำมันจะทำอะไรต่อนะครับดูท่าทางเพลียๆนะน้ำมันชะงักฝีเท้าเล็กน้อยก่อนจะหันไปขยิบตาให้จ้อยก็ต้องอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนสิวะถามได้
เมื่อคืนข้าแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะมัวแต่นั่งจ้องหาเหยื่อนะดิน้ำมันหัวเราะหือๆในลำคอเองก็เหมือนกันรีบไปนอนซะเก็บแรงเอาไว้ให้ดีเผื่อคืนหน้าข้าจะมาเรียกเองอีกถึงตอนนั้นอย่าเพิ่งทำเป็นหมดแรงไปเสียก่อนล่ะจ้อยอมยิ้มแก้มแดงเล็กน้อยพลางสายหัวรับรองครับว่าผมฟิตพร้อมเสมอถ้าน้ำมันชวนผมไปได้ทุกที่นั่นแหละน้ำมันตบไหล่จ้อยเบาๆเป็นเชิงหยอกล้อก่อนจะเดินนำหน้ามุ่งสู่หมู่บ้านงั้นแยกย้ายกันไปพักผ่อนเถอะเย็นนี้เจอกันทั้งสองเดินแยกย้ายกันกลับบ้านด้วยรอยยิ้มที่ยังค้างคาอยู่บนใบหน้าบรรยากาศของเช้านี้ดูเหมือนจะอบอวลไปด้วยความในบางอย่างที่คนทั้งคู่ต่างรู้กันอยู่เพียงลำพังบรรยากาศยามบ่ายที่บ้านไอ้จ้อยตุลาหนุ่มกรุงที่ดูสะอาดสะอ้านในชุดลำลองสบายๆกำลังวางกระเป๋าใบโตลงบนแคร่ไม้ไผ่จ้อยเดินเข้ามาเห็นพอดีจึงรีบปรีเข้าไปหาด้วยความตื่นเต้นจ้อยตาเบิกโพลงร้องเสียงหลงด้วยความดีใจจนตัวสั่นไอ้ตุลามึงกลับมาถึงบ้านเราเมื่อไหร่วะเนี่ยทำไมไม่โทรบอกกูจะได้ไปรับที่ตลาดตุลายิ้มกว้างจนเห็นฟันขาวท่าทางดูสดใสและเป็นกันเองไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกูมาเองได้ก็นั่งวินเข้ามาสิวะตลาดแค่นี้เองว่าแต่กูดันด้นเดินทางมาเหนื่อยๆเนี่ยหิวจนไส้จะขาดแล้วมีอะไรให้กินบ้างวะจ้อยตบไหล่เพื่อนแรงๆ1 ทีก่อนจะเดินไปที่ครัวมีดิวะมึงมานี่เลยนั่งลงบนแคร่รอเลยกินข้าวที่บ้านกูเนี่ยมีบุญวาสนาของมึงแล้วนะเว้ย เมื่อวานซืนกูไปล่าสัตว์มาน้ำมันชวนไปนั่งห้างกลางป่าโชคดีได้เก้งมาตัวหนึ่งแกแบ่งเนื้อส่วนดีมาให้กูเลยทำเนื้อแดดเดียวทอดไว้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆรับรองว่ามึงจะลืมรสชาติอาหารกรุงเทพไปเลยหลังจากตุลาเก็บสัมภาระเสร็จทั้งคู่ก็นั่งล้อมวงกินข้าวกันบนแคร่ใต้ถุนบ้านเสียงหัวเราะดังระงมตามประสาเพื่อนฝูงที่ไม่ได้เจอกันนานจ้อยหยิบเนื้อเก้งทอดส่งให้ตุลาพลางขยิบตากินเยอะๆมึงช่วงนี้กูไปเข้าป่าบ่อยร่างกายต้องการโปรตีนเดี๋ยวว่างๆเราไปเที่ยวบ้านน้ำมั่นกันแกเป็นคนใจดีนะแถมฝีมือล่าสัตว์ไม่เป็นรองใครเลยหน้าตาหล่อๆเข้มๆหุ่นบึกบืนหน่อย ตุลาเคี้ยวเนื้อเก้งตุ้ยๆพลางยิ้มย้องดีเหมือนกันกูอยากเห็นหน้าคนเก่งที่มึงพูดถึงบ่อยๆแล้วล่ะในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอย่างออกรถน้ำมันก็เดินดุ้มๆเข้ามาในบริเวณบ้านจ้อยด้วยท่าทางธรรมะทแมงเห็นน้ำมันมาจ้อยก็รีบกวักมือเรียกทันทีจ้อยตะโกนเสียงใสพร้อมโบกมือหย่อยๆนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเดินมานู่นแล้วว่าไงครับน้ำมันมานี่มานั่งพักที่นี่ก่อนครับน้ำมันชะงักฝ่าเท้าเล็กน้อยสายตาคมกริบจ้องมองไปที่ตุลาที่นั่งอยู่ข้างจ้อยความรู้สึกบางอย่างแฝงอยู่ในแววตาคู่นั้นเป็นประกายวิบวับที่ยากจะคาดเดาน้ำมันเดินเข้ามาใกล้โน้มตัวลงเท้าแอนกับโต๊ะไม้กวาดสายตามองสำรวจตุลาตั้งแต่หัวจรดเท้าโดยท่าทางที่ดูเจ้าเล่ห์แต่แฝงความนัยยะบางอย่างน้ำมันคุยกันไปก่อนนะครับผมปวดขี้ขอตัวไปขี้ก่อนไอ้ตุลานี่คือน้ำมันนะที่กูเล่าให้มึงฟังบ่อยๆน่ะน้ำมันนี่คือไอ้ตุลาที่ผมเคยเล่าให้น้ำมันฟังตอนอยู่บนห้างพอจะจำมันได้ไหมผมไม่ไหวละผมมีเข้าห้องน้ำก่อนนะคุยกันไปก่อนนะครับหลังจากพูดเสร็จไอ้จอยก็รีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำทันทีเหมือนจะท้องเสียมึงไปเถอะกูจำน้าเขาอยู่ตุลาพูดพร้อมเลิกคิ้วข้างหนึ่งมองน้ำมันแล้วยิ้มบางๆบรรยากาศใต้ถุนบ้านไอ้จ้อยดูเงียบลงทันทีเมื่อน้ำมันหย่อนตัวนั่งบนแคร่ไม้ไผ่ใกล้ๆตุลากลิ่นสาบป่าจางๆจากตัวน้ำมันทำให้ตุลาชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะหันไปสบตาชายวัยชะกันตุลาโน้มตัวเข้าไปใกล้อีกนิดสายตาหวานเชื่อมจ้องลึกเข้าไปในดวงตาคมของน้ำมันสวัสดีครับน้ำมันผมตุลาครับน้ำมันจำผมได้ไหมตอนผมจบม.6 น้ำมันเคยให้ขนมผมด้วยนะวันเรียนจบวันนั้นน่ะผมยังจำรอยยิ้มของน้าได้แม่นเลยน้ำมันเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งสายตาสำรวจใบหน้าเนียนใสของเด็กหนุ่มตรงหน้ายังไม่วางตาก่อนจะกระตุกยิ้มมุมปากก็พอมีเขาจำได้อยู่นะแต่มันนานมากแล้วเลือนล่างว่ะแต่นึกไม่ถึงว่าโตมาจะคมคายขนาดนี้นี่หรือไอ้คนเก่งที่ไอ้จ้อยพูดถึงนักหนาหน้าตาดีสมคำร่ำลือจริงๆนะเราตุลายิ้มรับด้วยความขัดเขินทำทีเป็นตื่นเต้นเพื่อกลบเกลื่อนความประหม่า
เพิ่งกลับมาถึงเช้าวันนี้เองครับ แล้วน้ำมันมาบ้านไอ้จ้อยทำไมครับ ตุลาคว้าเนื้อเก่งทอดเข้าปากเคี้ยวตุ้ยปุ๋ยพลางยื่นข้าวเหนียวคำโตมาตรงหน้าชายหนุ่ม กินข้าวด้วยกันไหมครับน้ำมันข้าวเหนียวร้อนๆฝีมือไอ้จ้อยอร่อยใช้ได้เลยนะ น้ำมันสายหน้าเบาๆ พลางนั่งลงข้างๆตุลากลิ่นกายชายชาตรีทำเอาตุลาต้องขยับตัวถอยเล็กน้อย ตามสบายเถอะน้ากินมาแล้ว พรุ่งนี้ว่าจะไปนั่งห้าง ก็เลยตั้งใจมาชวนไอ้จ้อยไปเป็นเพื่อนหน่อย น้ำมันมองไปทางห้องน้ำที่จ้อยเข้าไปนานผิดปกติ แล้วหันกลับมาจ้องตาตุลาอย่างมีนัยยะ ว่าแต่ตัวเองเนี่ยเป็นลูกชายไอ้เลิศกับแม่สีใช่ไหม ตุลาตาวาวด้วยความดีใจ เอ้าน้ารู้จักพ่อแม่ผมด้วยเหรอครับ ใช่ครับ ผมลูกพ่อเลิศแม่สีนั่นแหละ บ้านอยู่ติดกับไอ้จ้อยนี่เอง ตุลารีบลุกขึ้นคว้ากระเป๋าเดินทางสะพายไหล่ท่าทางดูรีบร้อนแต่ก็แฝงความเสียดายที่จะต้องจากไป ผมอิ่มแล้วครับนะ เดี๋ยวขอกลับไปเก็บของที่บ้านก่อน เดินทางมาทั้งคืนไม่ได้นอนเลย เพิ่งมาแวะหาไอ้จ้อยก่อนนี่แหละ ฝากบอกมันด้วยนะครับว่าผมกลับไปพักก่อน เย็นๆเดี๋ยวจะออกมาหามัน ตุลาหันมาขยิบตาให้น้ำมัน1 ทีก่อนจะเดินดุ่มๆออกไปทิ้งให้น้ำมันนั่งมองตามแผ่นหลังของเด็กหนุ่มไปจนลับสายตา น้ำมันนิ่งเงียบมองตามเงาร่างของตุลาไปพลางยิ้มที่มุมปากอย่างมีความหมาย ลูกไอ้เลิศเหรอ น่าสนใจไม่เบา น้ำมันนั่งพิงเสาบ้านปล่อยให้ความเงียบครอบงำสายตาจดจ้องไปยังทางเดินที่ตุลาเพิ่งเดินจากไปราวกับกำลังวางแผนบางอย่างในใจโดยที่ไม่รู้เลยว่าความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนกำลังเริ่มต้นขึ้นจากรอยยิ้มของเด็กหนุ่มคนนี้ จอยเดินโซเซออกมาจากห้องน้ำใบหน้าดูซีดเผือดเหงื่อซึมตามไรผมเขาขมวดคิ้วมองไปที่แคร่ไม้ไผ่เห็นน้ำมันนั่งอยู่คนเดียวจอยชะเง้อมองซ้ายมองขวาอย่างงุนงงเอ้านะไอตุลาล่ะครับมันหายไปไหนเมื่อกี้ยังนั่งกินข้าวอยู่กับผมตรงนี้เลยน้ำมันเอนหลังพิงเสาบ้านสายตาคมจ้องมองจ้อยอย่างพินิจมันกลับไปเก็บของที่บ้านแล้วเห็นว่านั่งรถไฟมาเหนื่อยๆอยากพักผ่อนแต่บอกไว้ว่าเย็นนี้จะมาหาเองอีกทีว่าแต่เองเถอะอาการหนักขนาดนี้ท้องเสียหรือไงน้ำมันเลิกคิ้วถามพลางจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของจ้อยชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะเอามือกุมท้องน้ำมันรู้ได้ไงว่าผมท้องเสียน้ำมันแค่นหัวเราะในลำคอก่อนจะโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยเสียงทุ้มต่ำฟังดูเจ้าเล่ห์ ก็พอเดาได้ดูหน้าเองสิซีดเป็นไก่ต้มขนาดนั้นไปหายากินซะไปกูว่าจะมาชวนเองไปนั่งห้างกับข้าพรุ่งนี้เหมือนเดิมออกเที่ยงแต่ดูสภาพเองตอนนี้แล้วสงสัยจะไม่ไหวหรอกมั้งเนี่ยน้ำมันสายหัวเบาๆอย่างแกล้งเสียดายจ้อยนึกอะไรขึ้นได้ก็ตาเป็นประกายแม้จะยังเพลียๆอยู่โหยนะผมคงไม่มีแรงไปปีนห้างกับน้าแน่แล้วล่ะงั้นให้ไอตุลาไปแทนไหมครับนะมันชอบมากเลยเรื่องนั่งห้างน่ะถ้าน้าชวนมันรับรองว่ามันต้องดีใจแน่ๆน้ำมันนิ่งไปครู่หนึ่งแววตาเป็นประกายวับขึ้นมาทันทีราวกับมีแผนการบางอย่างในใจเอางั้นเหรอได้งั้นเองก็โทรบอกมันด้วยละกันพรุ่งนี้เที่ยงกูจะไปรับมันที่บ้านบอกให้มันเตรียมตัวไว้ด้วยบอกมันด้วยว่าให้เอาผ้าห่มหมอนขนมของกินน้ำดื่มติดมือมาด้วยเพื่อดึกหิวจะได้มีอะไรอุ่นๆนอนกอดจะได้มีอะไรกินกันดึกจอยกระตือรือร้นจนลืมอาการป่วยได้เลยครับน้ำมันเดี๋ยวผมรีบโทรบอกมันตอนนี้เลยกลัวมันหลับไปเสียก่อนจอยรีบกึ่งเดินกึ่งวิ่งขึ้นไปบนบ้านเพื่อหยิบโทรศัพท์น้ำมันยิ้มมุมปากอย่างผู้ชนะมองตามหลังจ้อยไปก่อนจะลุกขึ้นยืนบิดตัวงั้นกูไปก่อนละกันน้ำมันเดินดุ่มๆออกจากบ้านจ้อยแผ่นหลังของเขายืดตรงแสงแดดยามบ่ายส่องกระทบใบหน้าที่กำลังเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เขาอดใจรอให้ถึงวันพรุ่งนี้แทบไม่ไหว
ทิ้งให้จ้อยบนบ้านรีบกดเบอร์หาเพื่อนรักด้วยความตื่นเต้น โดยที่ไม่รู้เลยว่า การไปนั่งห้างของตุลากับน้ำมันในครั้งนี้ อาจไม่ใช่แค่การล่าสัตว์ธรรมดาเสียแล้ว บรรยากาศบนห้างไม้ไผ่กลางป่าลึกในยามค่ำคืนเงียบสงัด มีเพียงเสียงแมลงกลางคืนส่งเสียงระงมเป็นฉากหลัง แสงดาวรำไรลอดผ่านยอดไม้ลงมาพอให้เห็นเคล้าโครงของสองร่างที่นั่งเคียงกัน ตุลายืนรอน้ำมันตั้งแต่เที่ยงด้วยใบหน้าตื่นเต้น น้ำมันมาช้าจัง ผมรอตั้งแต่เที่ยงแล้วเนี่ย ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้ว ตุลาพูดพร้อมขมวดคิ้ว ปากยื่นเล็กน้อยเหมือนเด็กเอาแต่ใจ รู้แล้ว กูให้ไอ้จ้อยมันโทรบอกเองว่ารอเที่ยงเดี๋ยวกูมารับที่หน้าบ้าน แล้วมันบอกเองว่าไง น้ำมันย้อนถาม พลางขยับหน้าไม้ที่สะพายบนไหล่อยู่ให้เข้าที่ สายตาคมกริบจ้องมองอีกฝ่ายอย่างจับผิด มันบอกว่าเที่ยงนั่นแหละครับผมตื่นเต้นไง ตุลาหัวเราะเบาๆในลำคอ สายตาเป็นประกายวับวาวขณะมองไปทางอื่นเพื่อกลบเกลื่อนความเขินอาย แล้วเราจะเดินทางเลยไหมครับ ผมเตรียมของที่น้ำมันสั่งทุกอย่างเลยอยู่ในกระเป๋าครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจเกินตัว แต่สายตาที่ชำเลืองมองน้ำมันกลับมีความหมายบางอย่างแฝงอยู่ เอาไปกัน เดินตามเข้ามา เราต้องใช้เวลาเดินเท้าประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยนะ เอ็งไหวหรือเปล่า น้ำมันยกคิ้วข้างหนึ่งขึ้น เลิกมองคนเด็กกว่าด้วยแววตาอย่างเชิง ก่อนจะหมุนตัวเดินนำเข้าไปในแนวป่า ไหวสิครับนะแหมผมยังเด็กอยู่เลยนะ10 กิโลยังไหว ว่าแต่น้าเธอไหวหรือเปล่า ตุลาหัวเราะในลำคอพลางยิ้มกริ่ม สายตาที่มองแผ่นหลังกว้างของน้ำมันเต็มไปด้วยคำถามและนัยยะบางอย่างที่น้ำมันยังไม่ทันสังเกต บ้าไอ้นี่ ดูถูกข้ามากไปแล้วมั้ง นี่ถ้าไม่ใช่เด็กบ้านเดียวกันกับข้าพลางโดนเตะเข้าข้างทางแน่ น้ำมันเข็นหัวเราะในลำคอ ก่อนจะเดินลัดเลาะเข้าไปในป่าลึก จนเวลาผ่านไปนานพอควรถึงต้นไม้ใหญ่ที่ขัดห้างไว้เรียบร้อยแล้ว เอ็งเตรียมน้ำเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม จะทำธุระส่วนตัวอีกก็รีบไปทำเลยนะ เวลาขึ้นห้างแล้ว เราจะไม่ลงจากห้างเด็ดขาดจนกว่าจะถึงพรุ่งนี้เช้า แสงแดดส่อง เขาออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเข้มจริงจัง เดี๋ยวข้าจะไปฉี่ทางโน้นก่อนนะ น้ำมันบุ้ยปากไปทางพุ่มไม้ทึบ ผมไปด้วยสิดา นี่ก็เริ่มมืดแล้ว ผมกลัวน่ะ ตุลาแกล้งทำเสียงสั่นเล็กน้อย ก่อนจะรีบสาวเท้าเดินตามติดไม่ห่าง บ้าไอ้นี่ มาถ้ากลัวก็มา หลังจากทำธุระเสร็จ ทั้งคู่ก็ปีนขึ้นไปนั่นบนห้างสูงท่ามกลางความมืดที่เริ่มโรยตัวลง น้ำมันชวนคุยสพเปเหระตั้งแต่เรื่องเรียนยันเรื่องชีวิตในกรุงเทพ ตุลาเล่าเรื่องความเฮลวีรกรรมแสบๆของตัวเองอย่างออกรถ จนน้ำมันอดขำไม่ได้ วะ เองนี่ก็บ้าพอๆกับกูตอนเป็นวัยรุ่นเหมือนเองเลยนะ น้ำมันพูดยิ้ม น้าอายุเท่าไหร่แล้วครับ ตุลาถามขึ้นแทรกกลางจังหวะที่เงียบลง น้ำมันเลิกคิ้วมอง ใบหน้ากร้านแดดฉาบไปด้วยรอยยิ้มเอ็นดู กูนะฮะ42 ปีแล้ว แล้วเองล่ะ อายุเท่าไหร่ละเพิ่งเรียนจบนี่ 22 ปีแล้วครับ โห อายุปูนนี้แล้วยังไม่มีเมียอีกเหรอครับ ไม่เหงาเหรอ ตุลาเอียงคอถาม ดวงตาคู่สวยสบเข้ากับน้ำมันอย่างไม่หลบสายตา พร้อมรอยยิ้มที่มุมปากยังมีเล็ดสนัย ก็เหงาสิวะ ทำไงได้ล่ะ สาวๆในหมู่บ้านเราไม่มีใครสวยนี่หว่า มันอาจจะมีนั่นแหละแต่กูไม่ชอบ น้ำมันตอบเสียงเรียบ แต่สายตากลับจ้องมองเด็กหนุ่มนิ่งขึ้น อ้าว แล้วเวลาเหงาแล้วทำยังไงล่ะครับ ตุลาขยับตัวเข้ามาใกล้อีกนิด ยิ้มที่มุมปากจนตาหยี ก็ช่วยตัวเองสิวะ เองทำยังไงข้าก็ทำแบบนั้นแหละ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของแบบนี้ น้ำมันเลิกคิ้วข้างหนึ่งจ้องมองใบหน้าอ่อนเยาว์ของตุลาด้วยแววตาที่เริ่มเปลี่ยนไป มันมีวิธีที่ไม่ธรรมดากว่านั้น สนุกกว่าเยอะ รับรองว่าน้าจะติดใจเลยแหละ คนกรุงเทพก็ทำกันแบบนั้น น้ำมันเนี่ยไม่ทันสมัยเอาซะเลย ตุลามโน้มตัวเข้าไปใกล้ กระซิบข้างหู น้ำเสียงแหบพร่าและจงใจให้ริมฝีปากเฉียดผ่านใบหูน้ำมันเบา แล้วมันทำยังไงวะ น้ำมันหันหน้ามาควับด้วยความฉงนผสมความใคร่รู้ ๆ เอียงหูมาเดี๋ยวผมกระซิบ เรื่องนี้พูดแรงไม่ได้ ตุลาแกล้งทำเสียงกระเซาน้ำมันทำตามอย่างว่าง่ายด้วยใจที่เต้นรัว หลังจากได้ยินคำตอบที่ทำเอาลมหายใจสะดุด น้ำมันอุทานออกมาเสียงดัง
ที่นั่นเขาทำกันแบบนั้นเป็นเรื่องปกติเหรอ แล้วที่นี่ใครมันจะยอมมาทำให้เราเหรอวะ ไม่ใช่ว่าใครจะทำกันได้ง่ายๆนะเว้ย พูดยังกับว่าเองทำเป็นงั้นแหละนามันหันไปมองหน้าตุลาตรงๆ สายตาคมกริบดุจสัตว์ป่าที่กำลังจ้องเหยื่อ มันก็ถูกนะ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่ว่าใครจะทำกันได้ง่ายๆ แต่ถ้าน้าอยากลองหรืออยากสัมผัสว่ามันรู้สึกยังไง ผมทำให้ได้นะ ผมกลัวน้าจะป๊อดมากกว่าหรอก ตุลาหัวเราะเบาๆ ก่อนจะเอื้อมมือไปแตะหลังมือน้ำมั่นเบาๆ ถ้าใจไม่กล้าก็ปล่อยผ่านได้เลย ใครว่ากูขี้ปอดวะ ว่าตัวเองเถอะ จะกล้าทำให้ข้าหรือเปล่า ถ้ากล้าก็ลองดู กูพร้อมเสมอ เองจัดมาได้เลย มือของตุลารีบคว้าหมับเข้าที่มือน้ำมั่นทันทีที่พูดจบ น้าต้องทำใจนะ ถ้าผมทำรับรองได้เลยว่าอย่างน้าเนี่ยไม่เกิน5 นาที ตุลาหัวเราะร่วน แววตาซุกซนน้าพร้อมหรือยังล่ะ ถ้าพร้อมก็หลับตาแล้วเอนหลังไปเลย แล้วหลับตาด้วยนะ ผมอายเนี่ยน้ามั่นยืดอกยังยอมจำนน เขาค่อยๆเอนหลังลงไปที่พื้นกระดานไม้ไผ่ช้าๆ แผ่นหลังสัมผัสถึงความเย็นของไม้ไผ่ที่เสียดสีกับเสื้อผ้า เสียงลมหายใจของตุลาที่ขยับเข้ามาใกล้ทำให้น้ำมั่นหลับตาพริ้ม รอยยิ้มจางๆผุดขึ้นบนใบหน้า ท่ามกลางความมืดมิดของป่าใหญ่ที่เงียบสงัด จนได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นโครมครามแข่งกันของคนทั้ง2 คน บรรยากาศบนห้างสัตว์ยามค่ำคืนที่ผ่านมา ผ่านพ้นไปทิ้งไว้เพียงกลิ่นอายของความหวาบหวามในอากาศ เมื่อแสงทองเริ่มจับขอบฟ้า ทั้งสองยังคงนั่งอยู่บนห้างไม้ไผ่ที่ผ่านเหตุการณ์อันเร่าร้อนมาเมื่อครู่ น้ำมันยังคงอยู่ในอาการสั่นสะท้าน มือไม้ที่เคยแข็งแรงกลับสั่นเทาขณะขยับตัวประคองร่างตนเองขึ้นนั่ง เสียงหอบหายใจหนักๆยังคงดังก้องในความเงียบ เขาหลับตาลงพริ้มก่อนจะเอ่ยเสียงพร่าที่แหบแห้งด้วยความรู้สึกท่วมทน ลมแรงชะมัด ฝนใกล้จะตกแล้ว ไอ้ตุลา ฝนจะตกแล้ว เขาพึมพำขณะโน้มตัวลงไปใกล้คนตรงหน้า จังหวะที่ทุกอย่างเงียบงันลงกับการนอนแผ่หน้าอกกับเพิ่มขึ้นลงช้าๆ ไม่นานนัก น้ำมันค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นนั่ง พลางปาดเหงื่อที่ซึมตามไรผม แล้วยิ้มบางๆอย่างยอมจำนน เอ็งถูไว้ตุลา ฝนตกไม่ถึง5 นาทีก็ กูละอายมึงเลยวะ ฝนต้นปีก็เป็นแบบนี้แหละ ตกเร็วหน่อย น้ำมันเอ่ยกลั้วหัวเราะ ก่อนจะคว้าตัวตุลาเข้ามากอดแนบแน่นด้วยความเอ็นดู ไหนดูดิ ให้ข้าดูปากของเองหน่อย เด็กตัวแค่นี้ทำไมปากเก่งจัง พูดคำไหนได้คำนั้นจริงๆแล้วนะเอง น้ำมันแกล้งหยอกด้วยการเคกหัวเบาๆอย่างหมั่นเคี้ยวท้อนะก็ผมเสียทรงหมด ตุลาหัวเราะร่วน เอามือลูบผมตัวเองให้เข้าที่ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นส่งสายตาคมกริบแต่หวานเชื่อมให้คนแก่กว่า ปากผมดีอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นน้าก็คงเกิน5 นาทีไปนานแล้ว ว่าแต่วันหลังจะชวนผมมานั่งห้างอีกไหมน้อตุลาทิ้งท้ายพร้อมสงสายตาเย้ายวนแฝงความในที่ทำให้น้ำมั่นถึงกับไปไม่เป็น ก็ไม่แน่นะเว้ย ปากดีอย่างนี้แถมเก่งซะด้วย ใครจะไม่ชอบให้มาเป็นเพื่อนล่ะ น้ำมันขยิบตาให้เด็กหนุ่มอย่างทะเลนวัยรุ่นก็แบบนี้แหละ มีพละกำลังรุนแรงดิบเถื่อน ลมกระโชกแรงจนกูละกลัวกิ่งไม้หักหลุดปลิวไปกับลมซะจริงๆ ก่อนจะเปลี่ยนโหมดเป็นพรานป่าผู้ช่ำชอง เมื่อหูได้ยินเสียงสัตว์ป่าเหยียบกิ่งไม้ น้ำมันรีบแตะศอกตุลาเป็นสัญญาณให้เงียบกริบ พลางประทับหน้าไม้ขึ้นที่ไหล่ เล็งไปที่ต้นเสียง จนกระทั่งแสงอาทิตย์รำไรสาดส่องผ่านยอดไม้ เฮ้ย ตุลา ตื่น ได้เวลากลับบ้านแล้วเว้ย เอ็งจะนอนไปถึง10 โมงเหรอ ตุลายังงัวเงียลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงง เดี๋ยวพอลงไปถึงพื้น ช่วยข้าหาไม้ไผ่ เอามาหามซากกวางป่าที่ข้าจัดการเมื่อคืนนี้ กลับเข้าหมู่บ้านกัน ทั้งสองเร่งจัดการภารกิจจนกลับมาถึงหมู่บ้านได้สำเร็จ ท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่มองกวางตัวใหญ่ด้วยความทึ่ง ก่อนจะหลบเข้ามานั่งคุยกันต่อที่บ้านของตุลาที่ดูเงียบเหงา ไอ้เลิศกับแม่สีไปไร่แต่เช้าเลยนะ ไม่มีใครอยู่บ้าน เงียบแบบนี้ดีเหมือนกัน น้ำมันพูดพลางหันไปมองตุลาด้วยสายตาหวานเยิ้ม ใช่ครับนะ ก็คงเป็นแบบนี้ทุกวันละมั้ง ผมก็คงกินข้าว อาบน้ำแล้วนอนต่อให้อิ่มก่อนนะครับ ตุลาแกล้งพูดหยอก พลางเลิกคิ้วมองน้ำมันอย่างสื่อความหมาย ยิ่งที่ตรงนั้นแล้วก็มันนอนขดตัวอย่างสบายตัวเลย เมื่อคืนไม่อิ่มล่ะ กูให้มึงกินตั้งเยอะนะ
น้ำมันยิ้มที่มุมปากอย่างเจ้าเหล่ห์ก็อิ่มนะ เยอะซะด้วย เยอะมากจริงๆ กินแทบจะไม่ทันเลย ตุลาหัวเราะดังลั่น ก่อนจะลดเสียงลงกระซิบ ผมหมายถึง หลับไม่ทันตั้นตัวเลยนะตี 3ตี 4โคตรง่วงเลย ลืมตาไม่ไหวจริงๆ เหมือนแบกหินเป็นก้อนทับตัวอยู่เลย ผมก็หลับไปซะเยอะเลยสิครับ ตุลายักคิ้วให้1 ที ทั้งคู่สบตากันอย่างรู้กันในความใน วันหลังกูจะให้มึงจมน้ำไปเลยดีไหมวะ งั้นกูไปละ รีบนอนละ โห น้าอย่าโหดกับผมสิ เดี๋ยวผมสำลักน้ำหายใจไม่ออกเอานะ ใครจะทำ CPR ให้ผมล่ะ ตุลาแกล้งทำเสียงอ้อน น้ำมันหันหลังเดินกลับ แต่ไม่วายโบกมือบายบายให้ช้าๆ ทิ้งให้กุลายืนมองตามพร้อมเสียงหัวเราะเบาๆที่แฝงอยู่ในลำคอ ความสุขที่ล้นปรีซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าที่ต่างคนต่างยิ้มที่มุมปากอย่างมีความสุข นี่แหละคือความเร้นลับในป่าดงลึกที่ไม่อาจต้านทาน ยามเย็นแสงสีส้มทองทอดผ่านผืนน้ำในบึงท้ายหมู่บ้านป่า ลมพัดเย็นสบายผ่านกอหญ้า ไอ้จ้อยกับตุลานั่งอยู่บนขอนไม้ใหญ่ที่ทอดตัวยาวพาดกลางบึง ทั้งคู่หยอกล้อกันเหมือนเช่นเคย แต่ภายใต้เสียงหัวเราะ ตุลายังคงเก็บงำความลับบางอย่างไว้ ว่าแต่เองช่วงนี้ได้ยินข่าวว่าออกไปนั่งห้างกับน้ำมันทุกคืนเลยนี่หว่า เองไม่เหนื่อยบ้างเหรอวะ จ้อยพูดพลางเตะน้ำในบึงไปมาจนเกิดฟองคลื่นเป็นวงกว้าง ดวงตาจ้องมองตุลาอย่างจับผิดแบบขำ ก็ไป มันก็ได้สัตว์นี่หว่า ตุลาสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะรีบปรับสีหน้า หลบสายตาเพื่อนไปมองผืนน้ำนิ่งๆ เอามาให้แม่กู อย่างน้อยก็เอามาทำเนื้อแดดเดียวไว้กินยามหน้าแล้งไงล่ะวะ กูก็ไปตามหน้าที่พรานฝึกหัดนั่นแหละ เขาพยายามพูดให้ฟังดูเป็นเรื่องปกติที่สุด ๆ กูได้ยินข่าวว่าพ่อกับแม่มึงไปต่างจังหวัดหลายวันเลยนี่มึงนอนคนเดียวได้ไหมล่ะ จ้อยขยับตัวเข้ามาใกล้ วางมือตบไหล่เพื่อนเบาๆ ให้กูไปนอนเป็นเพื่อนไหม กูกลัวมึงจะเหงา เดี๋ยวผีสางที่ไหนมันหลอกเอา จ้อยพูดด้วยความหวังดีตามประสาเพื่อนสนิท ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน กูนอนคนเดียวได้ สบายมาก ตุลาปฏิเสธทันควันพลางหัวเราะกลบเกลื่อน พ่อแม่กูก็ไปทำธุระเรื่องที่ดินมรดกของตากูน่ะ คงอีกหลายวันกว่าจะกลับ ในหัวของตุลาตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องผีสางที่ไหน แต่นึกถึงนัดหมายร้อนกับน้ำมันที่รออยู่จนใจเต้นรัว นี่เพื่อน ใกล้จะค่ำแล้ว กูก็จะไปทำกับข้าวก่อนละ แช่ข้าวเหนียวไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว จะกลับไปนึ่งข้าวเหนียวก่อน วันนี้กูจะว่านอนตั้งแต่หัววัน ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะเว้ย ตุลาลุกขึ้นยืนปัดก้นพลางตัดบท โอเค ได้เลยเพื่อน ไว้เจอกันพรุ่งนี้ จ้อยลุกขึ้นตามพลางบิดขี้เกียจ กูก็จะไปทำธุระเหมือนกัน แม่กูใช้ให้ไปเก็บผักบุ้งที่ปลายนาทางโน้นน่ะ ไปทั้งสองแยกย้ายกันไปตามทาง ต่างฝ่ายต่างหันหลังให้กัน ทิ้งไว้เพียงเสียงลมพัดผ่านยอดไม้และคำพูดที่ยังค้างคาใจ จอยเดินหำเพลงไปตามคันนา ส่วนตุลารีบก้าวเท้ากลับบ้านด้วยใจที่กระวนกระวายถึงนัดหมายลับในคืนนี้ ความลับที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มและแววตาของตุลานั้น ดูเหมือนจะยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครในหมู่บ้านล่วงรู้ได้เลย บรรยากาศยามค่ำคืนในหมู่บ้านกลางป่าลึก ความเงียบสงัดถูกรบกวนด้วยเสียงจักจั่นเรไรที่ร้องระงม ความเย็นเยือกจากหุบเขาคืบเคล้าเข้าสู่ตัวบ้านไม้เก่าที่ตุลาอาศัยอยู่ ภายในห้องนอนที่มืดมิด เสียงก๊อกก๊อกดังขึ้นที่ข้างฝาไม้ ตุลาสะดุ้งสุดตัวจนลุกขึ้นนั่ง ใบหน้าซีดเผือก ดวงตาเบิกพร้องด้วยความตระหนก มือสั่นเทาคว้าหมอนมาแนบอก ตุลาเสียงสั่นเครือแหบพร่าใครวะ เสียงหัวใจของตุลาเต้นรัวแรงจนแทบจะได้ยินออกมาข้างนอก ไม่นานนัก เสียงกระซิบที่คุ้นหู แต่แฝงด้วยความเจ้าเล่ห์ก็ดังขึ้นจากใต้หน้าต่าง น้ำมันประซิบเน้นคำแฝงรอยยิ้มในน้ำเสียง กูเอง น้ำมัน เอ็งเปิดหน้าต่างดูสิวะ ไม่กี่อึดใจ ร่างหนาของน้ำมันก็ปีนเข้ามาในห้อง ก่อนจะทิ้งตัวลงนอนบนเตียงเคียงข้างตุลา น้ำมันขยับตัวเข้าใกล้จนลมหายใจอุ่นร้อนรดรินอยู่ที่ข้างใบหู ดวงตาเป็นประกายวับวาวในความมืด น้ำมันโน้มตัวเข้าไปใกล้พลางใช้นิ้วลูบไล้หลังมือตุลาเบาๆ กูนึกว่ามึงหลับไปแล้วซะอีก ดึกดื่นป่านนี้ใจคอยยังอยู่กับกูหรือเปล่าวะ ตุลาคลี่ยิ้มเขินอาย ขยับตัวเข้าไปซบไหล่หนา ผมก็รอน้าอยู่นี่แหละ นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว ตุลาเงยหน้ามองน้ำมัน ดวงตาคู่สวยเหลือบต่ำลงมองช่วงล่างของน้ำมันอย่างไม่ผิดบัง
ก่อนจะหัวเราะเบาๆในลำคอด้วยความขบขันและทุกข์ใจ ตุลาขยิบตาให้เบาๆน้ำเสียงหยอกเย้าดูท่าทางคืนนี้น้ำมาพร้อมกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับดูท่าจะอัดอั้นมานานจนตุงมาเชียวน้ำมันหัวเราะหึ่ๆในลำคอก่อนจะโน้มตัวลง ท้องฟ้าที่มันครึ้มแบบนี้ก็เพราะมันเฝ้าแต่คิดถึงเองนะสิน้ำมันลดเสียงลงจนเกิดเป็นเสียงกระซิบที่ชวนสั่นสะท้านมือหนาเชยคางตุลาขึ้นให้รับสัมผัสจากริมฝีปากที่โหยหาน้ำมันกระซิบข้างหูมาไหนลองดูสิว่าวันนี้เองจะช่วยทำให้ฝนตกสมใจอยากได้ไหมคืนนี้อากาศมันอบอ้าวร้อนจนกูจะขาดใจอยู่แล้วตุลาไม่รอช้าร่างบางขยับกายตอบรับหน้าที่ของหัวใจที่เรียกร้องเขาโน้มตัวเข้าหาใช้ริมฝีปากแตะแต้มไปตามสันกรามและลำคอพงน้ำมันอย่างอ้อยอิงก่อนจะเริ่มรุกเร้าด้วยความกระหายที่เพิ่มทวีความรุนแรงขึ้นสายวนภายนอกพัดผ่านกิ่งไม้รอบบ้านไหวเอ็นไปมาตามจังหวะอารมณ์เสียงฟ้าร้องโครมครามในลำคอของทั้งสองผสมปนเปไปกับเสียงหัวใจที่เต้นผิดจังหวะฝนฟ้าของค่ำคืนนี้ช่างปรนเปรอความสุขกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยกระปิดกระปล่อยแต่หนักแน่นราวกับจะหยอกล้อให้อีกฝ่ายขาดใจไปข้างหนึ่งเป็นค่ำคืนที่ความหลงไหลถักทอเข้ากับความเงียบสงัดจนกระทั่งแสงแรกของวันใหม่มาเยือนฟ้าหลังฝนมักสดใสเสมอบรรยากาศยามเที่ยงวันแดดเปรี้ยงแผดเผาหมู่บ้านจนเงียบกริบผู้คนต่างหลบเข้าที่ร่มน้ำมั่นเดินก้าวฉับๆกลับมาจากบ้านตุลาด้วยท่าทางอารมณ์ดีผิดปกติจนเกือบจะเดินชนกับพรานสิงห์ที่เดินสวนมาพรานสิงห์หยุดกระทันหันกวาดสายตามองน้ำมั่นตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยความแปลกใจอ้าวเฮ้ยพี่มั่นมาจากไหนจะไปไหนเนี่ยหน้าตาดูสดชื่นผิดปกตินะพี่น้ำมั่นชะงักเล็กน้อยก่อนจะทลี่ยิ้มมุมปากพลางปัดเศษใบไม้ที่ติดอยู่บนไหล่เสื้อออกอ๋อข้าเพิ่งกลับมาจากบ้านในตุลามันน่ะพอดีเมื่อคืนข้าไปอยู่เป็นเพื่อนมันพ่อแม่มันไม่อยู่น่ะไอ้เลิศกับแม่สีไปทำธุระต่างถิ่นทิ้งมันอยู่คนเดียวข้าเห็นแล้วมันน่าสงสารก็เลยต้องไปเฝ้าดูแลให้ใกล้ชิดหน่อยว่าแต่เองอ่ะกำลังจะไปไหนนั่นน้ำมั่นหรี่ตามองพรานสิงห์พลางเลิกคิ้วกวนประสาทพยายามกลบเกลียนร่องรอยความอ่อนเพลียที่ฉายชัดบนใบหน้าพรานสิงห์หัวเราะเบาๆในลำคอพอดีฉันเพิ่งเสร็จงานที่บ้านมาหิวจนไส้จะขาดแต่อยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊ติ่งน่ะไปกินด้วยกันไหมถือว่าเลี้ยงฉลองที่พี่ได้ไปทำบุญไปเฝ้าคนกลัวผีมาน้ำมั่นโบกมือปฏิเสธรัวๆแต่รอยยิ้มยังคงแฝงความในเอาเถอะข้าคงไม่ไปข้าต้องรีบไปเตรียมของจะเข้าป่าบ่ายโมงนี้แล้วเดี๋ยวจะสายเอาพรานสิงห์ก้าวก็ไปใกล้ขึ้นอีกนิดลดเสียงลงเป็นเชิงหยอกล้อแล้วพี่มั่นไปกับใครล่ะคราวนี้ปกติเห็นไปเดี่ยวตลอดน้ำมั่นชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะอมยิ้มกว้างจนตาหยีสายตาวูบไหวหลบมองไปทางอื่นข้าก็ไปกับเด็กตุลามันนั่นแหละมันชอบไปนั่งห้างกับข้าน่ะช่วงนี้เห็นมันอ้อนอยากไปบ่อยๆก็เลยต้องพาไปดูแลตลอดเลยน้ำมั่นแกล้งกระแอมไอแก้เขินก่อนจะรีบเบี่ยงตัวเดินเลี่ยงไปพรานสิงห์มองตามหลังน้ำมั่นด้วยสายตารู้ทันพลางใส่หัวเบาๆงั้นฉันไม่รบกวนละพี่รีบไปเถอะเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวค่ำกลางทางยังไม่ถึงห้างเดี๋ยวจะยุ่งเอาระวังตัวหน่อยนะพี่ถ้ากลางทางแรงหมดขึ้นมามันจะลำบากเอานะ พรานสิงห์ตะโกนไล่หลังไปพร้อมเสียงหัวเราะน้ำมั่นไม่ได้หันกลับมาตอบแต่พรานสิงห์สังเกตเห็นว่าน้ำมั่นยกมือขึ้นลูบไททอยตัวเองเบาๆอย่างคนมีความลับก่อนจะเดินหายไปทางท้ายหมู่บ้านพรานสิงห์ยืนมองตามด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยคำถามและแฝงความในเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายเดือนความสัมพันธ์ที่เคยแนบแน่นเริ่มสั่นคลอนด้วยความเป็นจริงของชีวิตน้ำมั่นนัดตุลามาพบกันที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ท้ายหมู่บ้านบรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเพียงเสียงลมหวิดหวิวพัดใบไม้เสียดสีกันดังซ่าราวกับเสียงกระซิบแห่งความเศร้าน้ำมั่นนัดผมออกมามีอะไรจะพูดกับผมล่ะครับน้ำมั่นนิ่งเงียบไปครู่ใหญ่เขาเบือนหน้าหนีไปทางอื่นไม่กล้าสบตาคนตรงหน้าก่อนจะขยับตัวเปลี่ยนท่ายืนให้ดูมั่นคงแต่แววตากลับสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัดน้ำมั่นถอนให้ใจยาวก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบแห้งและราบเรียบคือ
ญาติน้าเขาแนะนำผู้หญิงให้น้าแต่งงาน ตอนนี้เขาก็ได้วันฤกษ์ดีงามดีที่จะจัดงานแต่งให้กับน้าเดือนหน้านี้แล้ว น้ำมั่นเว้นวรรคหายใจลึก ก่อนจะหันมามองตุลาด้วยสายตาที่เย็นชาขึ้นอีกนิด เรื่องของเราสองคนที่มันเกิดขึ้น ก็ให้มันสิ้นสุดแค่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ คำพูดที่เหมือนใบมีดกรีดลงกลางใจทำให้ตุลาชะงักนิ่ง ลมหายใจสะดุดกึก น้ำตาอุ่นๆเริ่มล้นและไหลอาบแก้มใสอย่างห้ามไม่อยู่ ตุลาเสียงสั่นเครือ แผ่วเบาจนแทบขาดใจ ไม่เป็นไรหรอกครับ เรื่องที่มันเกิดขึ้นระหว่างเราสองคน มันเป็นไปไม่ได้ที่น้าจะมารักกับผมอยู่แล้ว ผมก็ขอให้น้ำมั่นมีความสุขมากๆนะครับ ส่วนผมก็คงต้องดำรงชีวิตและไปตามทางของผม ไหล่ของตุลาสั่นสะท้าน เขาก้มหน้าลงเพื่อซ่อนความอ่อนแอ แต่หยดน้ำตาที่ร่วงเพาะลงของฝ่ามือนั้น ไม่สามารถปกปิดความเจ็บปวดได้เลย น้ำมั่นขยับตัวยืน พลางลูบหน้าตัวเองแรงๆราวกับจะลบภาพความทรงจำ น้าว่าเราอย่าได้เจอกันอีกเลย ดีกว่า น้าไม่อยากให้เมียของน้าเขาละแค่ละคายเรื่องของเราน่ะ เอ็งคงเข้าใจน้าใช่ไหม น้ำมันยิ้มแห้งๆที่ไร้ความรู้สึก ก่อนจะหันหลังเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้ตุลาจมอยู่กับความอ้างว้าง ตุลาสุดตัวลงนั่งไร้เรี่ยวแรง เขาโน้มตัวลงก้มหน้าจนชิดเข่า เสียงสะอื้นที่เงียบงันพรั่งพรูออกมาจากลำคอ ตุลาพูดกับตัวเองด้วยเสียงแหบพร่า อะไรของกูวะเนี่ย มันไม่น่าใช่ความรักหรอก กูคงแค่รู้สึกเหมือนของที่ชอบหายไปแค่นั้นเอง สิ่งที่เคยผูกพัน เคยอยู่ด้วยกัน พอมันหายไปโดยไม่มีวันกลับ ก็แค่นั้นเอง ตุลาสูดมูก หายใจเข้าลึกเพื่อสะกดกลั้นอารมณ์ที่ตีรวนอยู่ในอก ตุลาถอนหายใจยาว พลางสายหัวเบาๆ ทำไมกูถึงต้องร้องไห้ถึงขนาดนี้ด้วยวะ นี่คงอาจจะไม่ใช่ความรักหรอกมั้ง คงแค่เสียของรัก หรือเสียของหวงมากกว่า ช่างมันเถอะ ก็คงต้องกลับไปเริ่มต้นอ่านหนังสือเพื่อจะไปสอบแล้วล่ะ ใกล้จะสอบแข่งขันเข้ามาทุกวันแล้วนี่หว่า ตุลายกหลังมือขึ้นปาดน้ำตาบนแก้มลวกๆ พยายามดึงสติกลับมา แต่ทันใดนั่นเอง ในขณะที่เขากำลังจะลุกขึ้น สัมผัสอุ่นๆของฝ่ามือปริศนาก็แตะลงที่หัวไหล่ของเขาอย่างแผ่วเบา นิ่งซะนิ่งซะไม่ร้องไม่ร้องใจเย็นๆนะ มีอะไรค่อยๆพูด ค่อยๆพูด ค่อยๆจาไม่ร้องไม่ร้อง สิงโอบกอดตุลาเพื่อปลอบใจ รูปหลังเบาๆ หล่อเลี้ยงครอบครัวเรื่อยไป ไม่เคยคิดว่าหัวใจจะมีใครเข้ามาครอบครอง เอ็งเรียนไกลถึงเมืองกรุง